สวัสดีค่ะนะคะวันนี้มาพบกับช่องลูกชนาพาล้อชาแนลนะเดี๋ยววันนี้จะมาเที่ยวสวนนะคะเพื่อนๆ เนาะจะมาดูสวนหลังจากที่เราแต่งกิ่งแล้วนะคะอันนี้เป็นสวนมะม่วงนะคะแล้วเราก็ต้องมาหยุดตรงนี้นะเพื่อนๆ เนาะมาหยุดพักผ่อนตรงนี้นะคะมาหยุดพักผ่อนตรงตรงกลุ่มของว่านพญาช้างเผือกนะคะเพื่อนๆที่พี่กันตรีก็พาชมหลายครั้งแล้วเนาะวันนี้ก็มาหยุดมาพักตรงนี้เลยนะคะนะอันนี้เป็นว่านพญาช้างเผือกนะคะเป็นดงเลยนะเพื่อนๆลองมาดูนะคะว่านพญาช้างเผือกปัจเจเวกนะคะเป็นไม้มงคลโบราณนะคะเพื่อนๆ เนาะไม้มงคลโบราณซึ่งสมัยก่อนเป็นที่นิยมมากๆเลยประมาณสัก50ปีที่แล้วอะนะคะซื้อกันแพงมากเลยสำหรับว่านพญาช้างเผือกพอดีนี้ก็เอามาปลูกไว้ในสวนนะคะปลูกไว้ในสวนก็ไม่ได้ดูแลใจใส่อะไรนะเพื่อนๆ เนาะเขาก็งามของเขาอย่างเงี้ยงามแบบนี้ตลอดจะหน้าแล้งหน้าฝนหน้าหนาวเขาก็อยู่อย่างนี้ตลอดนะคะเพื่อนๆ นี่คือว่านพญาช้างเผือกนะคะอันนี้คือใต้ต้นมะม่วงข้างบนจะเป็นต้นมะม่วงเด็ดร่มรำไรนะคะเนาะว่านพญาช้างเผือกนะคะใบสวยมากเลยใบสีเขียวนะเพื่อนๆ เนาะใบสีเขียวมีแต้มนะคะมีแต้มลายขาวนะคะเขียวหมดเลยก้านนะคะก้านเขาจะสีขาวนะคะก้านใบสีขาวลำต้นเป็นปล้องนะคะถ้าตกตรงไหนเขาก็จะงอกนะคะนี่คือว่านพญาช้างเผือกนะคะซึ่งเป็นไม้มงคลซึ่งมีความเชื่อว่าถ้าใครได้ไปครอบครองแล้วก็จะมีอำนาจวาสนานะคะตำแหน่งหน้าที่การงานก้าวหน้านะคะบางคนก็อาจจะปลูกว่านพญาช้างเผือกใส่กระถางเล็กๆไว้ในห้องทำงานนะคะเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลโบราณนะคะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่กันตรีไม่ให้เชื่อเนาะแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่เนาะไม่ได้ลบหลู่นะคะอันนี้ก็ความสวยงามตามธรรมชาติเลยเป็นดงช้างเผือกเลยนะคะวันนี้ยืนงงเลยนะคะว่าสวยงามมากเลยนะคะยืนงงในดงช้างเผือกว่านพญาช้างเผือกปัจเจเวกนะคะช่วยเสริมอำนาจบารมีให้กับเจ้าของซึ่งช้างเผือกนั้นเป็นถือว่าเป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยนะคะแล้วก็พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์จะต้องมีช้างเผือกนะคะไว้ครอบครองเป็นของตัวเองนะคะเนาะอันนี้ก็เป็นนามเป็นชื่อของว่านพญาช้างเผือกปัจเจเวกสีขาวนะคะขาวสวยมากเลยป้องเขาตกตรงไหนนะป้องตกตรงไหนเขาก็จะโตนะเขาก็จะแตกรากงอกออกมานะคะเพื่อนหน้าแล้งก็ไม่เคยรดน้ำนะคะไม่เคยรดน้ำมีนาเมษาก็ปล่อยพอช่วงนี้เดือนกรกฎาคมเป็นหน้าฝนนะคะเขาก็ยิ่งดูดีนะคะยิ่งสวยนะเพื่อนๆลองมาดูว่านพญาช้างเผือกเสริมอำนาจบารมีนะคะเปรียบเสมือนช้างเผือกโบราณของคู่บ้านคู่เมืองนะคะเพื่อนๆลองมาดูสวยมากเลยว่านพญาช้างเผือกเขาชอบแบบแสงแดดรำไรนะคะเพื่อนๆใต้ต้นไม้เนี่ยนะคะเนี่ยนี่ใต้ต้นมะม่วงเขาก็อยู่ได้นะคะหน้าแล้งหน้าฝนหน้าหนาวอยู่ได้ตลอดและยิ่งหน้าฝนก็ยิ่งจะงามนะคะงามมากเลยสีขาวสวยนะคะว่านพญาช้างเผือกเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะเดี๋ยวมาดูปล้องนะถ้าตกตรงไหนเดี๋ยวได้พาเพื่อนๆลงมาชมนะคะนี่นะคะตรงนี้เราจะใช้ป้องนะคะตัดเป็นท่อนๆแล้วเราก็ขยายพันธุ์นะเพื่อนๆเนาะถ้าใครสนใจนะคะสนใจก็สั่งเข้ามาได้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะสั่งเข้ามาได้เลยสำหรับว่านพญาช้างเผือกนะคะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ส่วนใหญ่ที่ส่งให้ FC ให้กับลูกค้าก็จะส่งเป็นปล้องนะคะเพื่อนๆเนาะเป็นปล้องอย่างนี้นะคะแล้วก็ไปตัด
ตัดใส่ในกระถางนะคะเขาก็จะงามก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆว่าปีนี้นะฝนปีนี้เขายิ่งสวยกว่างามกว่าปีแล้วอีกนะคะถ้าได้ฝนถ้าแดดจัดนะใบเขาจะไหม้อันนี้ก็เป็นแบบนี้เลยแดดจัดใบไหม้นะคะความสวยงามเขาประมาณนี้ประมาณนี้เลยนะคะว่านพญาช้างเผือกปัจเวกไม้มงคลเป็นไม้มงคลนะคะเพื่อนๆป้องกันผุดผีป้องกันคุณไสนะคะแล้วก็ให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราเหมือนกับมีผู้ดูแลปกป้องดูแลคุ้มครองเรานะคะเพื่อนๆตัวนี้คือว่านพญาช้างเผือกการขยายพันธุ์มี2วิธีนะคะอันแรกเลยขุดหน่อนะเพื่อนๆเนาะถ้ามีหน่อเล็กๆมีหน่อเล็กๆเราก็จะขุดหน่อหน่อเล็กๆก็ขุดหน่อไปปลูกนี่หน่อนี้ได้เลยนะคะขุดหน่อไปปลูกได้เลยนะขุดหน่อไปปลูกอันที่สองก็คือตัดท่อนนะคะตัดลำต้นนะที่เป็นปล้องๆอ่ะนะเดี๋ยวตัดแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปชำนะเพื่อนๆนะอันนี้ค่อยดูต้นเขาว่านพญาช้างเผือกเป็นว่านมงคลนะคะที่โตไวนะคะแล้วก็อยู่ยงคงกระพันร้อนก็ไม่ตายอากาศร้อนอากาศแล้งแบบไหนก็ไม่ตายนะคะเพราะส่วนนี้ไม่เคยรดน้ำเลยบ้านพญาช้างเผือกปล่อยตามธรรมชาตินะคะความสวยของเขา